ไปเมืองนอกก็เห็นว่าต้นไม้เขาเยอะแล้วเรามาเทียบกับบ้านเราแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้นไม้บ้านเรามันน้อยรู้สึกว่าคนเมืองกับธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างจะแยกออกจากกันเยอะมีสิ่งก่อสร้างกันเยอะสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่ามันร้อนกรุงเทพร้อนบ้านเมืองเริ่มร้อนแล้วจะให้ใครมาทำล่ะมันก็คงไม่มีเราทำได้เราก็เลยเริ่มทำไม่ได้ลงทุนอะไรนะต้นไม้เราก็เอาเมล็ดมาจากในบ้านนี่แหละอย่างลั่นทมเราก็ไปตัดกิ่งที่มันรกๆแต่งให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปปักชำพอถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ขึ้นของเขาเองคือเราไม่ได้จ่ายเงินอะไรตอนแรกๆผมอายสายตาคนที่เขาหันมามองเขามามองว่าเอ๊ะเราทำอะไรแต่หลังจากนั้นพอหลังจะปลูกได้สักพักหนึ่งเห็นสิ่งที่เราได้ทำลงไปแล้วเราก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นบางทีเราก็เห็นต้นไม้เราโดนตัดบ้างก็เสียใจบ้างแต่แค่เสียใจนะไม่เสียกำลังใจนะเขาตัดได้ผมก็ปลูกได้แล้วผมคิดว่าผมจะทำไปจนกว่าผมจะไม่มีแรงมันเหมือนความฝันนะว่าเราได้เห็นเมืองที่มีสีเขียวเหมือนเมืองนอกนั่นแหละเราคือความฝันที่ผมอยากเห็นแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นได้ถึงขนาดไหนผมก็ตามความฝันของผมไปเรื่อยๆ